อาจจะไม่ค่อยมีบทบาทกับเกมรุกของสุพรรณนะครับหักกลับมาพื้นที่นี้หลอกแล้วได้แปะเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหมาแบบนี้ครับมาไปเผลอเกมด้านข้างแล้ว 1-0 เลยครับโดยสุภโชคสารชาติครับ